นอนไม่หลับจนตายคำสาป200 ปีโรคประหลาดหรือคำสาปตระกูลซีรีส์เรื่องจริงแฟ้มแพทย์พิศวงจากหมอบ้านถ้าพร้อมแล้วขอเชิญดำดิ่งไปกับเรื่องจริงที่สุดแสนพิศวงด้วยกันเลยครับคุณเคยรู้สึกง่วงจนแทบจะขาดใจแต่พอนอนลงไปเปลือกตามันกลับปิดไม่ลงไหมครับสำหรับคนส่วนใหญ่มันคืออาการนอนไม่หลับธรรมดาแต่สำหรับคนในตระกูลหนึ่งจากอิตาลีนี่ไม่ใช่แค่ความล้าแต่มันคือสัญญาณประหารปี 1984 ซิวาโนชายวัย 53 ปีรู้ตัวดีว่านาฬิกาทรายชีวิตของเขาเริ่มคว่ำลงแล้วเมื่อจู่ๆเขามีอาการเหงื่อออกไม่หยุดและรูม่านตาหดเล็กเท่ารูเข็มเขารู้ทันทีว่ายีนนรกที่ฆ่าพ่อและพี่สาวของเขาบัดนี้มันตื่นขึ้นในตัวเขาแล้วและจากวินาทีนี้เป็นต้นไปเขาจะไม่ได้นอนอีกเลยตลอดกาลยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟ้มแพทย์พิศวงครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสืบคดีที่น่าสยดสยองที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์โรค FFI หรือ Fatal Familial Insomnia มันคือโรคที่เปลี่ยนทารามัสหรือด่านตรวจคนเข้าเมืองของสมองให้กลายเป็นรูพรุนเหมือนฝ่องน้ำจนประตูสู่โลกแห่งความฝันถูกปิดตายทิ้งคุณไว้ในนรกที่ตื่นอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเตรียมใจให้พร้อมครับเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้เลยก็ได้ต้นตอของฝันร้ายนี้ย้อนกลับไปไกลถึงปี 1765 ณ เมืองเวนิสประเทศอิตาลีมีบันทึกเกี่ยวกับคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นต้นตระกูลของซิวาโนจู่ๆเขาก็ล้มป่วยด้วยอาการประหลาดเขาไม่สามารถหลับได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวในยุคนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นชาวเมืองพากันซุบซิบว่าครอบครัวนี้ถูกคำสาปจากการกระทำในอดีตหรือไม่ก็เป็นโรคบ้าที่ติดมาทางสายเลือดความน่ากลัวของโรค FFI คือมันเป็นยีนเด่นออโตโซมัลโดมิแนนต์หมายความว่าถ้าพ่อหรือแม่คุณเป็นคุณมีโอกาสถึง 50% ที่จะได้รับตั๋วเดินทางสู่นรกใบนี้ไปโดยไม่มีทางเลือกสมาชิกในตระกูลนี้รุ่นแล้วรุ่นเล่าต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวงพวกเขาเฝ้ามองดูคนรักตายไว้ต่อหน้าต่อตาและได้แต่ภาวนาว่าเมื่อถึงอายุ 50 ปีระเบิดเวลาในหัวของพวกเขาจะไม่ทำงานกลับมาที่ซิวาโนเขาไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนบรรพบุรุษเขาตัดสินใจเดินเข้าหาคณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยโบโลญญาพร้อมกับคำประกาศที่ชวนขนลุกว่าผมกำลังจะตายด้วยอาการนอนไม่หลับและผมต้องการให้พวกคุณผ่าสมองของผมดูเพื่อให้เรื่องนี้จบลงที่ผมเป็นคนสุดท้ายเพื่อจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้องมารู้จักกับทาลามัสครับมันคือส่วนที่อยู่ลึกที่สุดใจกลางสมองทำหน้าที่เป็นเหมือนสถานีรวมสัญญาณและประตูเปิดปิดระหว่างโรคภายนอกกับจิตใต้สำนึกในยามปกติเมื่อถึงเวลาพักผ่อนทาลามัสจะทำหน้าที่ปิดกั้นสัญญาประสาทส่วนใหญ่เพื่อให้สมองของคุณเข้าสู่โหมดหลับลึกแต่ในเคสของ FFI ด่านตรวจแห่งนี้กลับถูกทำลายจนพังยับเยินตัวการที่ทำให้ทาลามัสพังทลายไม่ใช่เชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียครับแต่มันคือสิ่งที่ทางการแพทย์เรียกว่าพรีออนมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่พับตัวผิดรูปแต่มันมีความสามารถที่น่ากลัวคือการแพร่กระจายความผิดปกติเมื่อพรีออนตัวหนึ่งเกิดขึ้นมันจะบังคับให้โปรตีนดีๆรอบข้างบิดเบี้ยวตามไปด้วยเหมือนการล้มของโดมิโนมรณะที่ไม่มีวันหยุดจนสมองส่วนทาลามัสกลายเป็นรูพรุนเหมือนฟองน้ำเมื่อทาลามัสพังประตูก็ถูกเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาร่างกายของคนไข้จึงตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าไฮเปอร์เมตาบอลิซึมคือตื่นตัวแบบสุดขีดตลอด 24 ชั่วโมงอุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้นความดันพุ่งกระฉูด
และหัวใจเต้นเร็วราวกับกำลังวิ่งมาราธอนอยู่บนเตียงนอน สมองของคุณพยายามจะหลับ แต่มันสูญเสียสวิตช์ตัวนั้นไปแล้ว และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ระยะสุดท้ายของชีวิตที่ทรมานที่สุด เท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ครับ ระยะที่ 1 จุดเริ่มต้นของความหวาดระแวง นรกระยะแรกกินเวลาประมาณ 4 เดือนครับ คนไข้จะเริ่มนอนไม่หลับอย่างหนัก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ ความกลัวที่ไม่มีสาเหตุ พวกเขาจะเริ่มเห็นภาพหลอน และเกิดอาการวิตกกังวลอย่างรุนแรง เพราะสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ถูกกระตุ้นตลอดเวลาโดยไม่ได้พัก ระยะที่ 2 โลกแห่งความฝันที่ซ้อนทับความจริง 5 เดือนต่อมาอาการเห็นภาพหลอนจะรุนแรงขึ้นจนคนไข้แยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความฝัน พวกเขาอาจจะกำลังคุยกับคนที่ตายไปแล้วหรือพยายามทำกิจวัตรประจำวันทั้งที่ยังนั่งอยู่บนเตียงร่างกายเริ่มทรุดโทรมน้ำหนักลดหวบและเริ่มสูญเสียการควบคุมกล้ามเนื้อในระยะที่ 3 นี้ความสามารถในการนอนหลับจะกลายเป็นศูนย์ร่างกายเข้าสู่สภาวะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงคนไข้จะผอมโซจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกระบบขับถ่ายล้มเหลวและไม่สามารถสื่อสารกับใครได้อีกสิ่งเดียวที่ยังทำงานอยู่คือดวงตาที่จ้องมองความว่างเปล่าด้วยความทรมานระยะสุดท้ายความสงบที่แลกมาด้วยความตาย6 เดือนสุดท้ายสมองส่วนที่เหลือจะเริ่มเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมอย่างสมบูรณ์คนไข้จะตกอยู่ในอาการกึ่งโคม่าแต่ยังไม่หลับจนกระทั่งร่างกายทนไม่ไหวและหยุดทำงานไปเองสำหรับตระกูลนี้ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวครับแต่มันคือการพักผ่อนครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเฝ้ารอมานานนับปีครับแม้การจากไปของซินวาโนจะดูน่าเศร้าแต่มันกลับเป็นจุดเริ่มต้นของความหวังครับสมองของเขาที่ถูกส่งมอบให้กับทีมนักวิจัยกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้โลกได้รู้จักกับโรคพรีออนอย่างลึกซึ้งเป็นครั้งแรกปัจจุบันสมาชิกในตระกูลที่เหลืออยู่ได้ตัดสินใจเข้ารับการตรวจ DNA เพื่อดูว่าใครบ้างที่มียีนนรกนี้ซ่อนอยู่ไม่ใช่เพื่อรอความตายแต่เพื่อเข้าร่วมการทดลองทางคลินิกทั้งการใช้ยาต้านโปรตีนพรีออนและเทคโนโลยีตัดต่อพันธุกรรมที่อาจจะช่วยล้างคำสาปนี้ให้หมดไปจากสายเลือดของพวกเขาตลอดกาลเรื่องราวของตระกูลที่ไม่ได้นอนสอนให้เราเห็นว่าการนอนหลับที่เรามองเป็นเรื่องธรรมดาหรือบางครั้งเรายังอดนอนเพื่อทำงานหรือเที่ยวเล่นแท้จริงแล้วมันคือกลไกมหัศจรรย์ที่ประคับประคองความเป็นมนุษย์ของเราไว้ถ้าไม่มีทาลามัสที่คอยปิดประตูโลกภายนอกให้เราได้พักผ่อนสมองของเราก็ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรที่ทำงานจนลุกเป็นไฟคืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดไฟนอนลองขอบคุณร่างกายดูสักนิดนะครับที่ยังยอมให้คุณได้หลับฝันและตื่นมาพบกับเช้าวันใหม่ได้อีกครั้งและคุณล่ะครับคืนนี้คุณนอนหลับสบายดีไหมหรือมีอาการแปลกๆที่ทำให้คุณเริ่มกังวลคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าสวัสดีครับ